พวกเขาคือนักล่าพวกเขาคือผู้เสาะแสวงหาพวกเขาเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากน้ำและไฟในการหาอาหารผืนป่าได้ซุกซ่อนปัจจัยอันล้ำค่าไว้ทั่วทุกแห่งและพวกเขาก็ได้เรียนรู้ที่จะสังเกตและใช้ความพยายามในการให้ได้มันมาผมได้ใช้เวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวมณิกลุ่มภูผาเพชรพวกเขามอบโอกาสให้เราได้เข้าไปเรียนรู้โลกของพวกเขาในมุมมองที่แม้แต่ผมเองยังอัศจรรย์ใจอยู่จนทุกวันนี้ในตอนนี้ผมจะพาเราติดตามชาวมณิ2 กลุ่มเข้าไปในป่าเพื่อหาอาหารกลุ่มหนึ่งจะเข้าไปยังป่าลึกเพื่อเก็บเกี่ยวอำพันธ์สีทองอันล้ำค่าและอีกกลุ่มที่จะต้องปรับตัวออกล่าในตะเข็บชายป่าและสวนยางเราจะได้เห็นการใช้ทักษะอันชำนาญในการออกแบบวิธีที่จะให้ได้มาซึ่งอาหารแต่ละชนิดในมุมมองที่ไม่เคยถูกเล่ามาก่อนทักษะที่จำเป็นที่จะต้องถ่ายทอดให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และลงมือเพื่อให้พวกเขาพร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตในวันที่พวกเขาเติบโตขึ้นใต้กฎเกณฑ์ของผืนป่านี่คือวิธีแห่งการล่าที่พวกเขาได้วิวัฒน์มาตลอดระยะเวลาหลายหมื่นปีมาติดตามพวกเขาเข้าป่าไปด้วยกันนะครับกับซีรีส์สารคดีมันนี้เรื่องเล่าจากเขาบรรทัดตอนที่4นักล่าแห่งพงไพรเช้าวันนี้น้องเบน้องปอและน้องบิวได้ติดตามน้าปอยออกไปล่าสัตว์ชนิดหนึ่งนอกพื้นที่สัตว์ชนิดนี้นะครับก็ได้ปรับตัวให้สามารถอาศัยอยู่ได้ในพื้นที่ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปทำการเกษตรโดยเฉพาะสวนยางและสวนปาล์มครับพี่ปอยเล่าให้ผมฟังครับว่าในสมัยที่พี่ปอยยังเป็นเด็กเขาเคยติดตามพวกผู้ใหญ่ออกล่าเมื่อเนินเขาบริเวณนี้ยังปกคลุมไปด้วยพันธุ์พืชและสัตว์นานาชนิดแต่ตอนนี้สิ่งเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่คือสัตว์ชนิดนี้ครับมันอยู่ในตีบันเพือมันอยู่ในป่ายามได้อยู่ในภูเขาได้อยู่ตามนี่ได้นี่เดินอยู่เงินน้องเบเป็นเด็กคนหนึ่งที่มักจะออกติดตามพวกผู้ใหญ่ไปหาอาหารอยู่เสมอทำให้เขามีทักษะหลายอย่างที่โดดเด่นครับพวกเขาพบรูของมันแต่จะมีตัวอยู่หรือเปล่าแล้วอีกรูนึงเราเห็นทำไมมันยายเล็กรูแล้วเราเห็นไอ้รูมันเตียนกี่กระเด้อมีประตูมันใช่มันเตียนแต่มันเตียนนี่ยังไหมยังแล้วลอยมันก็เราเข้าไปดูก่อนแล้วเข้าไปดูแล้วนะว่ามันไม่มีเราก็ไม่มีมันยายแหละตัวแต่ลอยมันไม่เราไปเข้ายังถึงนอนตัวมัน
รูที่สอง โอ้โหอย่าเจอกับเราเจอไหมรูนี้เป็นรูใหม่ที่ยังคงถูกใช้งานอยู่ครับ แต่จะมีใครอยู่บ้านหรือเปล่า อ๋อแล้วก็เห็นตัวตำปือเราพอเห็นตัวแล้ว เราก็ตีเลย แล้วดีแหละ ตีในรูนแล้วไม่เจอพอเราตีถึงมันเข้ามาควิดไม่ใช่ ไม่ใช่มันเนี่ยเราเห็นตัวมันเราออกเรานั้นเรามาตีเราขึ้นต้นไม้ อ๋อเราขึ้นต้นไม้ แม่ ใส่ขึ้นต้นไม้อะ ไม่เรากลัว อ๋อเรารู้ว่าเรา แล้ว ยังเงี้ยนี่ มีไหม โอ้โหจัดอยู่ ที่เรา ก็มึง ที่เราขับรถไปเยอะมึง มันตีไปตีมูดิน บอกกูต้นกันกินเม็ดกูด่ามึงอีกเกิน แล้วเราแย่งไม้ แยงไม้ มันเลยก็แย่งให้มันออก ให้มันออก อ๋อแยงไม้มันออก มาแล้วแล้วมันเดินมาเราตีที่ประตูรูมันนี่เราเข้า ทำไมไม่เข้าตัวนี้ เรากลัว กลัวอะไรครับ เรากลัวมูดินครับ กลัวมูดินทำไมกลัวครับ เรากลัวมันกินครับ กลัวมันอะไรนะ มันกินครับ มันกินใคร มันกินผมครับ อ๋อแล้วมูดินมันกินคนด้วยเหรอ ใช่ ผมจะพาเราย้อนเวลาไปอีกหน่อยครับ หลายเดือนก่อนหน้านี้พื้นป่าได้หมุนเวียนเอาอาหารตามฤดูกาลชนิดหนึ่งมาให้แก่พวกเขา ในช่วงต้นปีของทุกปี จะเป็นฤดูกาลที่ชาวมันนิตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลที่อัมพันธ์สีทองอันล้ำค่า จะมาปรากฏอยู่ตามยอดไม้และผาหินครับ เช้านี้พี่ติ๊กก็ได้เตรียมอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เรียกว่า จันเนียน หรือไม้ตัดรวงผึ้งก่อนจะนำสมาชิกออกป่าไป ตามเกตัดหน้าไปเราไปกินได้นะ วันนี้พ่อเพียรก็ได้พาน้องเจน ลูกเลี้ยงชายคนเดียวติดตามมาสังเกตการณ์ด้วย เมื่อหลายวันก่อนพี่ติ๊กและพี่พลได้ผ่านมาเห็นฝูงผึ้งลงเกาะคอนไม้ถึง2 รังขณะกลับจากล่าสัตว์ และวันนี้พวกเขาก็คาดว่าน้ำผึ้ง2 รวงนั้นจะสุกงอมได้ที่แล้วครับ ก็ยังจะเอ็ดเบียมาที่ชื่อนี้วันนี้มันมัดชัดเจน อันนี้คืออะไรแบบผือ นี่มันมัดชัดเจน แต่ว่า มันตำเลย ก็คือจ้องไว้แล้ว ก็จองตัง ต้นอะไรนะพึ่ง ชะพุ รังแรกโดนเคลมกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อย กลับมายังสวนยาง น้องเบและพี่ๆยังคงไม่เจอตัวสัตว์ชนิดนั้นเลยครับ
ตีนหัวลิ้นตีนหัวลิ้น ตีนมันเลย ขี้ มันคือเกมแห่งการช่วงชิงความได้เปรียบ ทุกชีวิตในผืนป่าต่างต้องดิ้นรนอยู่ภายใต้กฎกติกานี้ อาหารหัวลิ้น อะไรอ่ะ ใช่ดีเลย ตลอดทั้งบ่าย พวกเขาเจอแค่ร่องรอยของสัตว์ชนิดนี้ มันจะต้องอยู่ไม่ไกล เรากลับมาดูทีมตีผึ้งกันครับ พวกเขาได้มาถึงรังที่2 em do thuốc em nó ôm bao nhiêu em do cho cầm nó ôm không ผึ้งหลวงเป็นผึ้งที่ใหญ่และดุที่สุดในประเทศไทย สิ่งแรกที่พวกเขาจะทำกันหลังจากนั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วคือทำทางขึ้นครับ แม้พวกเขาจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องการปีนป่าย แต่การปีนต้นไม้ที่ใหญ่เกินกว่า2 มือจะโอบรัดได้นั้น พวกเขาจะต้องประยุกต์ใช้เทคนิคเข้ามาช่วย ครั้งนี้พี่พลประยุกต์เอาต้นไม้แข็งแรงที่เล็กกว่า ไปมัดไว้กับต้นไม้ใหญ่ด้วยเถาวัลย์เพื่อที่จะใช้เป็นทางขึ้น มันจะต้องไม่มีอะไรมาขวางทางในกรณีฉุกเฉิน ในระหว่างนั้นคนด้านล่างก็ได้ช่วยกันสร้างอุปกรณ์สำคัญที่สุดอีกชิ้นหนึ่งขึ้นครับ tao thì coi quan mất cung mà giờ mì cả ta ấy thì quan cung แต่พึ่งมันก็อบ มันไม่แช่เพื่อนควันกุ้งแล้วก็มันบินแล้ว แล้วมันจะลงมาตรงนี้ไหม มันลงลงบินตอนนี้ก็บินลงเม็ด บินมาตรงนี้หมด แล้วมันมาใจตรงนี้ไหม ไม่รู้ มันโบยลางมันเจอได้เลย นั่นนะแล้วครับสมมติมันหยิกนี่ให้วิ่งด้วยว่าให้อยู่แน่ง นาง ๆให้หนังนี่นะมันไม่ใช่นะ มันไม่เจอแต่นางแนงกันควันกล้วยโกกล้วย ถึงอย่างไรก็ตาม พ่อเพียรก็เสริมความปลอดภัยอีกชั้นให้น้องเจน นั่นก็คือหลังคาไว้กำบังผึ้ง อุปกรณ์สำคัญที่พวกเขาจะนำติดตัวขึ้นไปด้วยนั้นคือคบควันหรือชะเนียม มันจะเป็นอุปกรณ์เดียวที่จะช่วยให้พวกเขาปลอดภัยจากฝูงผึ้ง บางทีก็ไม่ได้ไม่เห็นเลย ไม่รอช้าพี่ติ๊กและพี่พลก็ทะยานขึ้นสู่ยอดไม้ตามทางที่ได้สร้างไว้ พวกเขาขึ้นไปสูงกว่า 20 เมตร ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้าหาฝูงผึ้งแตกรังโดยไม่สะทกสะท้าน ด้วยฤทธิ์ควันไฟจากชะเนียมนี่เองครับ ฝูงผึ้งก็ทลาออกจากรังอย่างรวดเร็ว พี่ติ๊กใช้ไม้จันเนียนตัดรังผึ้งส่วนแรก ซึ่งแห้ง เบา และเป็นที่อยู่ของตัวอ่อนออกมา รังนี้มีขนาดใหญ่กว่าตัวพี่ติ๊กเองเสียอีกครับ เล่นเม็ด
ทีนี้ก็ถึงคราวของรวงผึ้งส่วนที่อุดมไปด้วยน้ำหวาน ตกบ่ายน้องเบและน้องปอพลัดหลงกับพี่บิวและน้าปอยเสียแล้วครับ น้ำเกี่ยวเดี๋ยวเก็บมา แต่ในขณะที่นั่งกันอยู่นั้น น้องปอก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเหนือร่องน้ำฝั่งตรงข้าม รูที่ 4 เย็น แต่มันเตียนนี่ยังไหม ย่างเป็นรอย อ๋อเป็นรอยอยู่ มันเป็นรอยเดินตัว มีรอยไฟไหม้พี่ มันหนึ่งเลยไม่ อ๋อนั่นคือย่าง ย่าง อ๋อแต่ว่าเราใครเห็นพนันในข้าวไหม ข้าว ซึกขาแล้ว ตอนนี้ไม่มีผู้ใหญ่ พวกเขาจะต้องใช้ทักษะที่เคยเรียนรู้มา ลงมือด้วยตัวเอง ขั้นแรก พวกเขาจะต้องขยายรูเพื่อให้สามารถมุดลอดเข้าไปตรวจดูภายในโพรงได้ ทุกที่ปล่อยลงมานะโคฟี่ดำเห็นเป็นหูดิน ป่าคือโรงเรียนในชีวิตจริงของพวกเขาครับ ภูมิปัญญาที่ถูกถ่ายทอดผ่านการติดตามผู้ใหญ่ออกป่าในครั้งที่ผ่านๆมา ได้ทำให้พวกเขากล้า และรู้ว่าจะรับมือกับสถานการณ์นั้นๆอย่างไร นี่คืออีกหนึ่งบทเรียนที่พวกเขาต้องฝึกฝน เพื่อที่พวกเขาจะได้เติบโตเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงครับ Vâng ơi, bố liệt rồi. Vâng, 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 vâng. Bật rồi, bật. Vâng, เมื่อพี่พลและพี่ติ๊กลงจากยอดไม้พร้อมชะเนียมและรังผึ้งเราจึงได้เห็นขนาดที่แท้จริงของรังผึ้งหลวงรังนี้ พวกเขาเพิ่งจะได้ฝูงตัวอ่อนผึ้งขาวสะอาด และน้ำผึ้งหวานหอมเต็มถุง Ui, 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 ui. Ui. เอาผมมดรูดูพึ่งไปเนี่ยนะ Mình phải cần cái vô vô bên ní à mấy hồ gọt có biết được bên cái vô vô luôn buồn quanh เอาผมมดรูดูพึ่งขึ้นวันเลย nó ban mình vô ban mình hôn như thế nó พึ่งก็เคยดูนะพึ่งมันมาจากนี้ ฮะ พึ่งก็เคยดูนะพึ่งมาจากนี้น้ำพึ่งมาจากดอกไม้ไหมอ่ะ mai มันมาแต่ไหน vô thật พึ่งเราก็ไม่ดูนะพึ่งมาจากไหน gọt có mình ก็ดูแรงดูแรงปั๊บไม่ว่ามันพึ่งมาดูไม่รู้มาจากไหนพึ่งก็ไม่รู้นั่นนะมันนี่ไม่รู้ không mình dạ rồi sao đi đâu mình lo có mình vô cái ban của nóพึ่งchăm lên ตามตำนานของชาวมันนินะครับ พวกเขาเชื่อว่าในกอง หรือพระผู้เป็นเจ้าของสรรพสิ่ง ผู้
ผู้อาศัยอยู่ในดินแดนสุขาวดีทางทิศตะวันออกไกลได้เปิดประตูเนรมิตให้พืชพันธุ์อาหารออกมาผลิดอกออกผลสู่โลกที่เราอยู่อาศัยตามฤดูกาลน้ำผึ้งก็เป็นหนึ่งในนั้นและเมื่อหมดฤดูผึ้งจะอพยพกลับไปสู่ดินแดนของในกองทางทิศตะวันออกตอนนี้รูใหญ่พอที่จะให้น้องเบเข้าไปตรวจดูได้สำเร็จน้องเบพบว่ามีเจ้าบ้านผู้โชคร้ายอยู่ในรู ก็อุดรูก็อุดก็พุ่นตาย ไม่นานพี่บิวและน้าปอยก็ตามมารับช่วงต่อครับแทนที่จะใช้ไม้ตีพวกเขาก็เลือกที่จะใช้อีกวิธีหนึ่งในการจับมันนั่นคือการใช้ควันไฟจากชะเนียมเช่นกันครับ มัดคอยใช้ในรู มัดไฟไว้ในรูตายแล้วทำเปลือกมันไม่เล่นออกเลยพอมัดไฟฆ่าไปแล้ว ไม่เขาไม่แตนเขาไม่เล่น อ๋อผมพอโยนไฟเข้าไปโยนควันเข้าไปแล้วนี่มันไม่เล่นออกมา ไม่ออกเดี๋ยวเขาตายในรูแล้วเราก็ขุดเอา อ๋อตายในรูคือต้องโล่ไม่รู้ว่าก้าวไปเลยพอมันตาย ไอ้คนมันแคบนั่นเราขุดเอาเลยดิไอ้คนมันกลัวตายนั่นเราล่อ ฮะ ไอ้คนมันกลัวตายเราล่อก้อนมันมุดมัดแล้วเราก็เข้าไปเอา คลานเข้าไปนี่ ไปมันขุดให้รูใหญ่ไปมันหกจุไปมันใช่จุ ถูกไหม ถูกแหละ อ๋อถูกนะหลายหมื่นปีที่ผ่านมาพวกเขาหากินอยู่กับป่าไม่ใช่ในฐานะของคนนอกที่เข้าไปล่าแต่พวกเขาคือส่วนหนึ่งของระบบนิเวศในผืนป่าแห่งนี้ครับเครื่องมือที่พวกเขาใช้ในการล่าต่างก็มาจากสิ่งที่หาได้ในผืนป่าแทบทั้งสิ้นแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันนี้ผมยังไม่เคยเห็นชาวมันนิกลุ่มนี้ใช้หน้าไม้กับดักหรือปืนในการออกล่าแม้แต่ครั้งเดียวครับเทียบกับยุครุ่นพ่อแม่การออกล่าในปัจจุบันของพวกเขาลดลงอย่างมากและเมื่อดูจากบริบทความเป็นไปในยุคปัจจุบันแล้วภูมิปัญญาและวิถีชีวิตแบบนี้อาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีแนวโน้มว่าจะไม่ได้รับการส่งต่อไปยังรุ่นถัดไปเทียบกับประวัติศาสตร์หลายหมื่นปีของพวกเขานี่จึงอาจเป็นครั้งท้ายๆของวิถีชีวิตแห่งการเป็นชนเผ่าแห่งนักล่าและพวกเราโชคดีที่ได้มาเป็นประจักษ์พยานในครั้งนี้ครับ จะให้มันมา สมมุติว่าพอเข้าไปตึ้งในปมงู นั่นกะจีไอ้ แล้วก็กูฮะ ไม่เข้าแม่เนี่ย ไอ้นั่นกะจีไอ้ติ๊กมันเข้ามาอยากเข้าไอ้ลูนั่นนู่น อ๋อนั่นเลย มันเลยมันยิงกัน อ๋อนั่นเลยงูมันยิกเออ มัน งูเหรออ๋อมันครอบเออ งูเลือบ งูอะไรงูเหลื้อมเหรออ๋ออย่างรู้กันงูเหลื้อม ไม่งูเรื่องคืองูบังลา อ๋องูบงล่างูเขาวันนะงูจงอางกันนะ เราอาจรู้สึกประหลาดใจหรือไม่สบายใจในการหากินสัตว์ป่าของชาวมันนิแต่เราอย่าลืมว่าเราเองต่างก็ต้องฆ่าเพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารพวกเขาอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ก่อนที่เราจะเข้ามาถึงอีกครับและแหล่งโปรตีนแหล่งเดียวที่พวกเขาพึ่งพามาตลอดก็คือสัตว์ป่าพวกเขาจึงจำเป็นที่จะต้องล่า
เพื่อที่จะให้มีอาหารมาเลี้ยงครอบครัวครับมันเป็นวัฏจักรชีวิตที่เกิดขึ้นจริงมาตลอดถ้าพวกเขาไม่ล่าพวกเขาก็คงไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ปัจจุบันพวกเขาต้องปรับตัวไปตามการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้พวกเขาเองสามารถดำรงชุมชนของพวกเขาอยู่ได้ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนไปเย็นวันนี้เป็นตัวอย่างของหนึ่งในวันที่พวกเขามีความสุขครับทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบง่ายไม่รีบเร่งไม่ร้อนรนพวกเขาต่างรอสมาชิกที่ยังไม่กลับมาจากการหาอาหารด้วยหวังว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างเมื่อรังผึ้งถูกนำมาตั้งไว้กลางลานเด็กๆก็มาดูด้วยความสนอกสนใจครับนี่ถ้าหากเป็นเมื่อก่อนพวกเขาก็คงจะได้กินน้ำผึ้งกันอร่อยปากแต่ทุกวันนี้น้ำผึ้งหลวงมีค่ามากกว่าจะนำมากินเองพี่ติ๊กและพี่ผลผู้ขึ้นผึ้งจึงได้นำไปขายให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราส่วนเด็กๆนั้นวันนี้พวกเขาจะได้กินตัวอ่อนผึ้งครับส่วนในหมู่บ้านในอีกช่วงเวลาหนึ่งบ่ายวันนี้สมาชิกในกลุ่มต่างก็รอคนที่ออกไปหาอาหารเช่นกันครับและโชคดีว่าวันนี้พวกเขาก็มีข่าวดีเช่นกันเพราะพวกเขาจะได้กินโปรตีนครับโอกาสที่จะได้กินเนื้อแบบนี้น้อยลงแทบทุกทีแม้การแบ่งกลุ่มย่อยกันออกหาทรัพยากรในป่าจะเคยเป็นหลักประกันว่าจะต้องมีสักกลุ่มที่ได้อาหารอะไรมาสักอย่างแต่วิธีนี้กลับได้ผลน้อยลงทุกทีในปัจจุบันพวกเขาต้องออกไปล่าไกลขึ้นและนานขึ้นเท่าที่ผมบันทึกในระยะหลังมานี้กว่า4 ใน 5ของกลุ่มที่ออกไปล่านั้นกลับมามือเปล่าวันนี้จึงถือว่ามันเป็นวันที่พวกเขาโชคดีครับหลังจากที่ได้สัตว์มาจากป่าพวกเขาจะเอาไปเผาไฟเพื่อกำจัดขนและปรสิตที่อาจอยู่บนตัวสัตว์สัตว์ตัวนี้ไม่ได้เป็นแค่ของทีมที่ล่ามันมาได้เท่านั้นนะครับเพราะมันจะถูกจัดสรรปันส่วนไปให้กับทุกครอบครัวทุกบ้านในกลุ่มแม้ครอบครัวนั้นจะไม่ได้อะไรมาแบ่งเลยก็ตามอาหารทุกอย่างที่ได้มาจะถูกนำมาแบ่งปันกันอย่างทั่วถึงหากคุณเป็นชาวมันนิแม้คุณจะหาอะไรมาไม่ได้เลยในวันนี้คุณก็จะยังคงมีอาหารได้กินผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวมันนิสามารถดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงทุกวันนี้การแบ่งปันและการพึ่งพาอาศัยกันอยู่ในสายเลือดของพวกเขานี่จึงอาจเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมจึงไม่มีคำว่าขอบคุณในภาษาของชาวมันนิสำหรับตอนนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ